ครับผมโหนี่ครับกุ้งตัวโคตรใหญ่นี่กุ้งนะครับเนี่ยโคตรใหญ่พริกน้ำปลาต้องเข้าแล้วครับนี่ครับโรยครับเอดูตรงนี้โอ้โหดูกุ้งครับตัวเท่าจานครับโอ้โหเยเค